ความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลที่มีต่อการเลือกตั้งสวนะฮะดูเหมือนว่าจะตื่นเต้นจะกระตือรือร้นมากกว่ากลุ่มการเมืองไหนๆเลยนะครับเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงเห็นภาพเหล่านี้ครับอาจารย์หนึ่งเขาได้สสจำนวนเยอะอยู่แล้วเขามีบทเรียนแล้วว่าเขาพลาดเป็นนายกเพราะอะไรไม่ใช่เพราะสวเพราะสวบทเรียนของเขาเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าคะแนนนิยมของเขาที่มีการสำรวจกี่รอบก็แล้วแต่เนี่ยนะในแง่คนก็เขาใช่ไหมคะในแง่พรรคก็เขาแต่อย่าลืมว่าเมื่อตอนเลือกตั้งคุณพิธาเป็นนายกเขาไม่ผ่านด่านสวแต่ครั้งใหม่นี่สวไม่มีสิทธิ์เลือกนายกไงแต่ก็มีสิทธิ์เรื่องกฎหมายไงไม่เกี่ยวกับนายกอย่างเดียวตอนจะดูเรื่องนายกอย่างเดียวสิแล้วเขาต้องการเสียงสวในการที่จะให้นู่นให้นี่ผ่านไปผลักดันไอ้นู่นไอ้นี่เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเขาเนี่ยนะคะแนนเขาผ่านมาในรอ500นะครับสมมติเขาผ่านมาแล้ว300นะคะล่ะกฎหมายผ่านได้ใช่ไหมใช่เขาต้องการครึ่งหนึ่งของ750ก็คือ376งั้น376เนี่ยถ้าสว76เสียงก็หาไม่ได้ทำไงนี่แหละจึงมีความสำคัญมากแปลว่าธงของเขาคือต้องให้คนเข้าไปให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาชนะมาจากสส300แต่เขาไปได้สวแค่70กฎหมายที่เขาต้องการผลักดันผ่านไหมล่ะไม่ผ่านคนที่เขาอยากให้เป็นกรรมการองค์กรอิสระจะผ่านไหมล่ะไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเขาต้องคิดสิและอีกอย่างหนึ่งไอ้การที่เขาจะได้300ไม่ใช่เรื่องง่ายนะนี่พี่สมมติตัวอย่าง300นะ300นี่แปลว่าหลายเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรเขาแลนสไลด์นะแต่ถ้าเขาไม่แลนสไลด์ก็อาจจะได้ประมาณ280 200อะไรต่างๆซึ่งตรงนี้ถ้าจะได้376เนี่ยเขาต้องการเสียงสวไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการเลือกกรรมการองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นการผ่านงบประมาณเพราะฉะนั้นเขาเข็ดแล้วถึงแม้มันจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนายกแต่เขาเข็ดแล้วกับการที่ไม่มีเสียงสวแล้วเขาก็เห็นอีกการที่คุณเศรษฐาได้เป็นนายกเพราะอะไรก็เพราะสวเพราะเขาไม่สามารถที่จะ underestimate หรือว่าดูแคลนสวโอ้อาจารย์อย่างนี้มันก็เข้าทางเขาหลายอย่างเลยสิแล้วสวกลุ่มเดิมหรือว่าคนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับพวกก้าวไกลอย่างเงี้ยนะเขาจะต้องทำยังไงก็ต้องลงทุนเหมือนกันตรงนี้มันไม่เข้าว่าใครจะมีพวกการอาจพี่ยกตัวอย่างนะครับสมมุติพี่เข้าไปในนามกลุ่มสื่อสารมวลชนเพราะเขาแบ่งเป็นอาชีพใช่ไหมใช่พี่เข้าสื่อก็มีแต่ทีนี้ปรากฏพี่ก็เข้าไปด้วยความมั่นใจในตัวเองว่าฉันเป็นสื่ออาวุโสอายุฉันก็มากความรู้ฉันก็มีฉันเป็นด็อกเตอร์ทางด้านสื่อสารมวลชนพี่ไม่ได้หาพวกอะไรเลยแต่ปรากฏมีใครคนใดคนหนึ่งซึ่งในหัวแปรงสีฟันส่งเข้าไปนะคะแล้วก็กำหนดให้คนอื่นๆบอกว่าช่วยเลือกคนนี้พี่อาวุโสแค่ไหนความรู้ดีแค่ไหนก็แพ้ค่ะก็ไม่ได้บอกเขามีธงมาแล้วต้องเบอร์นี้เท่านั้นต้องคนนี้เท่านั้นถูกไหมนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนสำหรับการเลือกกันเองบางคนอาจจะถูกโน้มน้าวด้วยการพูดจาใช่ไหมคะแต่บางคนฉันไม่ได้เป็นแต่ฉันได้อย่างอื่นนะเอาไหมล่ะมันจะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอย่างแน่นอนต๊อบรู้ไหมว่านอกจากอเมริกาที่พี่เห็นไม่เอาจะใช้คำว่านอกจากอเมริกาที่อื่นก็อาจจะมีเอาเป็นว่าที่พี่เห็นว่าบางประเทศที่เขาใช้กรรมการสรรหาเป็นคนคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิคุณธรรมพี่อยากเห็นแบบนั้นคือเอาอย่างนี้สมมติเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่านับถือเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตแต่ไม่มีความทะเยอทะยานทางเรื่องการเมืองเราตั้งคนนั้นเป็นกรรมการสรรหาได้ไหมและเมื่อเราตั้งนั้นเป็นกรรมการสรรหาแล้วให้เขาไปสรรหาบุคคลที่เขาคิดว่ามีความรู้มีความสามารถเป็นคนดีมีคุณธรรมพี่ว่าอันนั้นเนี่ยโอกาสในการที่เราจะได้คนดีที่ไม่เกิดจากการหัวเนี่ยน่าจะมากกว่าที่มันก็จะมาเข้าอีหลอบเดิมอย่างที่เคยเป็นที่เขาต่อว่ากันไงว่าทำแบบนี้ไม่ยึดโยงกับประชาชนตกลงเนี่ย
ระหว่างการยึดโยงกับประชาชนกับการที่จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบการทำงานรัฐบาล หรือการตรวจสอบการผ่านกฎหมายการผ่านงบประมาณขั้นสุดท้ายเนี่ยอะไรสำคัญกว่า คือ กัน คำว่าวิถีประชาธิปไตยมันก็ตีความออกมาได้หลากหลายอย่าง คือแม้แต่การสรรหาแบบเดิมเนี่ยมันก็เป็นประชาธิปไตยนะ ใช่ แต่คนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้มาจากการแข่งแย่งมาจากการคัดเลือกกันที่มันดูแล้วบริสุทธิ์ ต้องเห็นตอนเนี้ยสวเขาแย่งหน้าที่สสในการไปลงพื้นที่ช่วยประชาชนไหมเขาก็ไม่ได้ทำคือหน้าที่สวไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว แต่เราชอบ แต่การผลักดันกฎหมายไง เราชอบอ้างว่าเวลาที่มาจากการแต่งตั้ง ไม่ได้มีการเลือกตั้งเนี่ยไม่ยึดโยงกับประชาชน ใช่ แต่พี่ว่าถึงต่อให้มาจากการเลือกตั้ง ไม่ใช่หน้าที่ของสวจะไปยึดโยงกับประชาชน เขามีหน้าที่ในการจะตรวจสอบผู้ซึ่งยึดโยงกับประชาชนคือสสว่าทำงานอย่างไร เขามีหน้าที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างไร ตรงนั้นต่างหากล่ะพี่ว่าเราคิดผิดในการว่าสวก็ต้องไปยึดโยงกับประชาชน มันถ้าอย่างนั้นมันก็ซ้ำซ้อนกับสสไม่ได้แล้วจะมีสองสภาไปเพื่ออะไร คนที่จะไปดูแลประชาชนคือสสแต่คนที่จะตรวจสอบการทำงานของคนที่ดูแลประชาชนและของรัฐบาลคือสวดังนั้นเราต้องการคนที่มีความรู้มีความสามารถมีคุณธรรมในการที่จะไปทำที่ตรงนี้ แต่ถ้าระบบนี้ถ้ามันเกิดการหัวกันขึ้นมาแล้ว เราอาจจะไม่ได้คนเก่งจริงนะ ผู้ที่จะมาเป็นสวชุดใหม่เนี่ยนะอาจารย์เราเห็นหลักเกณฑ์ที่เราดูแปลกๆบางคนก็วิจารณ์กันว่าโอ้โหนี่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเลยเพิ่งเคยเห็นในประเทศไทยเนี่ย ใช่คำว่าอีหลักอีเหลือ มันดูอีหลักอีเหลือแล้วแบบนี้เอาถ้าการคัดกรองการสรรหาการประกาศรางวัลเนี่ยอาจารย์บอกว่าไม่เป็นห่วง ไม่มีอะไรน่าตกใจ แต่หน้าตาของว่าที่สวชุดใหม่นี่สิที่เราอยากเห็นเนี่ยมันจะตรงใจเราไหม คืออย่างนี้นะพี่ว่าในฐานะที่พี่ทำงานสื่อมานาน แล้วก็เป็นคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเขาแบ่งอาชีพเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยเชื่อไหมถ้าให้พี่จิ้มเนี่ยพี่จิ้มได้เกือบแทบทุกอาชีพเลยนะ ทุกอาชีพเลยอาจารย์ สมมติเราต้องการอาชีพครูบาอาจารย์พี่ก็จิ้มได้ รู้ว่าจะเอาใคร หรือว่าในวงการสื่อมวลชนพี่ว่าพี่ก็จิ้มได้ อาจารย์ก็ผ่านมาเยอะแล้ว ใช่ เจอคน วง มาก การ มาย ธุรกิจพี่คิดว่าพี่ก็จิ้มได้ ผ่านมาแล้วทำมาแล้ว คือพูดง่าย ๆ เลยว่า พี่เชื่อว่าคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมือง ที่เขาไม่มีความทะเยอทะยานทางด้านการเมือง ตัวเขาไม่อยากเป็น ก็เขาไม่อยากเล่นการเมืองอยู่แล้ว ใช่ คนพวกเนี้ย คนอย่างเนี้ยเราตั้งให้เขาเป็นกรรมการสรรหา และพี่เชื่อว่าถ้าเขาเป็นคนติดตามข่าวสารบ้านเมืองไม่มุดอยู่ในรูเนี่ยนะคะเขาย่อมมองออกว่าในกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มใครใช่ไหมเรารู้เลยนะว่าคนเก่งมีใครยังไงบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่สวที่เราเห็นหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นสวที่แบบดูแล้วสูงวัยหน่อย สูงอายุหน่อย แม้แต่วุฒิการศึกษาเนี่ยจะยังไม่ค่อยแบบเลอเลิศเพอร์เฟกต์อาจจะสู้คนรุ่นใหม่ไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่ประสบการณ์เหนือกว่าเยอะ อาจารย์จะบอกอะไรกับคนที่แบบมีประสบการณ์กับคนที่มีความรู้ความสามารถ คือถ้าเราดูในแง่ของลำดับขั้นของข้อมูลข่าวสารเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะบอก data become information information become knowledge knowledge become wisdom เพราะฉะนั้นมาดูตรงนี้ เวลาที่เราไปค้นหาอะไรเจอมันคือข้อมูล data เวลาเราตีความข้อมูลนั้นเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์มันคือข่าวสาร information เมื่อเรามี information เยอะๆเรารวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นข้อเป็นบทมันก็เป็น knowledge แล้วเมื่อเรารู้จักการใช้ knowledge นั้นในการที่จะดำเนินชีวิตและการทำงานมันคือ wisdom มันคือปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีความรู้ดีจบตรีจบโทจบเอกหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่เคยนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงานเลยเขาก็มี knowledge แต่ยังไม่มี wisdom แต่คนที่ได้ใช้แล้วได้เอาสิ่งนั้นมาใช้ในการทำงานทำการแล้วอันนั้นเนี่ยเขามี wisdom ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่สูงสุดของการจัดลำดับของข้อมูลข่าวสารเพราะฉะนั้นการที่คนเนี่ยมีความรู้แล้วได้ใช้แล้วเนี่ยเขาสูงกว่าตำราเขียนชัดเจนว่าสิ่งซึ่งมีคุณค่าไม่ใช่ตัวหนังสือที่อยู่ใต้ปกแข็งแต่อยู่ที่ประสบการณ์การทำงานที่เอาสิ่งที่อยู่ในหนังสือนั้นมาประยุกต์ใช้นี่นะอาจารย์คิดเป็นระบบมากและเราทำให้เห็นภาพว่าโอ้ถ้ามันได้อย่างที่อาจารย์สามารถจะจิ้มได้มันก็คงจะดีโอ้พี่จิ้มได้หลายอาชีพเลยแหละแต่ผมเชื่อว่ามันก็อาจจะมีคนที่แหมคนนี้
ยังอีกหน่อยหน่อยยังไม่สมควรอย่างอื่นแล้วจะเหมาะกว่าเขาบางคนอาจจะไม่ถูกตาต้องใจ แต่เราไม่ใช่คนคนเดียวไงกรรมการสรรหาไม่ใช่คนคนเดียวก็ต้องมีการ หลายคน มีการคุยกันใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแต่คนอื่นอาจจะเห็นคนอื่น เมื่อสมมุติว่าเราต้องการคนจำนวนเท่านี้คน แต่เราได้เกินมันก็ต้องถกแต่อย่าลืมนะต๊อบพี่พูดกำลังคนที่มาเป็นกรรมการสรรหาเป็นคนดีเป็นคนเก่ง เป็นคนมีคุณธรรม เพราะฉะนั้นเวลาถกมันก็ถกกันอย่างตรงไปตรงมา เรามีอะไรที่เราคิดว่าเขาดีเราก็พูดออกไป แล้วเขาพูดว่าคนนั้นดีจะเป็นยังไงแล้วเราก็มานั่งเปรียบเทียบกัน แล้วเนื่องเป็นคนเก่งเป็นคนดีมีใจเป็นธรรมในที่สุดเราก็ฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน ก็ได้คนที่ใช่ อาจารย์ไม่คิดในแง่ลบบ้างเหรอว่าเดี๋ยวชุดใหม่ดูนะไอการเมืองแบบเก่าๆสวที่หลายคนคาดฝันจะให้มันสวยงาม มันไม่สวยอย่างที่อาจารย์บอกมาท้ายที่สุดแล้วถ้ามันออกมาหน้าตาขี้เหร่อย่างเงี้ยอาจารย์จะทำไง มันจะขี้เหร่เพราะอะไรไอ้วิธีนี้สิอาจจะขี้เหร่พี่กำลังถามว่าวิธีการของพี่เนี่ยต้องว่ามันจะขี้เหร่เพราะอะไรมันไม่มีทางขี้เหร่หรอก มันก็ไม่ขี้เหร่นะมันก็สมบูรณ์แล้วนะ มันไม่มีทางขี้เหร่เลย ไม่แต่อันใหม่เนี่ยอันใหม่ แต่อัน ชุด ใหม่ ใหม่ เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขี้เหร่ได้พอหัวไงพอหัว แต่มัน จะขี้เหร่ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ มันใน ก็ เมื่อ จะอ้างความเป็นประชาธิป อยู่ ไตย ตาม อยู่ ประชาธิ แล้ ป ว ไตยใช่ คำนี้จะบอกให้เป็นคำที่มีทั้งดีและร้ายอยู่ในตัวคือดีก็คือสิทธิเสรีภาพ แต่ร้ายก็คือที่เขาชอบพูดกันเนี่ยโจร5 คนกับพระ2 รูปบอกคุณจะตัดเสียนพระไหมถ้าประชาธิปไตยว่าไงครับ ใช่ โจรบอกตัดพระบอกอย่าตัดมันก็จ้างอ่ะพวกเรา5แต่พระ พว มี กท่าน แค่ มี 2ตัด ต้องตัด นี่ไงแล้วประชาธิปไตยมีทั้งดีและร้ายถ้ามองในแง่ของเสรีภาพสิทธิต่างๆนานามันก็เป็นเรื่องดี แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้เสียงข้างมาก แต่มันกลายเป็นเสียงข้างมากที่ไม่มีคุณภาพเหมือนที่เปรียบเทียบว่าคิดแบบโจร5 คนกับคิดแบบพระ2 รูปอ่ะ โอ้โหนี่แหละฮะอาจารย์สวชุดใหม่นะคือหลายคนก็คาดฝันว่าหน้าตาจะดี อาจารย์อย่าคำแบบนั้นสิอาจารย์ต้องคิดว่าหน้าตามันจะดีจริงๆอย่างน้อยๆสัก 80% 90% ที่ดูการรณรงค์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้พี่ห่วงจริง มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ